ถ้าเกิดเราจะพูดถึงแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีความขยันมากในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆผมคิดว่า Pulsa ต้องติดชื่อหนึ่งในนั้นครับวันนี้ครับ Pulsa เขาออกเมาส์ตัวใหม่ครับชื่อว่า X2 Crazy Light ครับ Crazy แปลว่าบ้า Light แปลว่าเบานะครับเมาส์ตัวนี้มันเบาจนบ้าไปแล้วครับเมาส์ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ38กรัมครับ38กรัมหนักประมาณเท่าไหร่ครับผมลองชั่งดูนะครับหนักประมาณเหรียญ10 4เหรียญแล้วก็เหรียญ2 บาทอีก1เหรียญนั่นแหละครับอันนั้นคือน้ำหนักของเมาส์ตัวนี้ครับคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เจ้า Crazy Light เนี่ยมันบ้ายังไงครับขอเชิญพบกับรีวิว Pulsa X2 Crazy Light ครับผมบอกก่อนครับตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันเป็นยังไม่ใช่ตัววางขายจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับที่มันต่างจากตัวที่วางขายแต่ผมคิดว่าก็น่าจะเกือบ 100% แล้วแหละเพียงแต่ว่าขนาดตัวกล่องเนี่ยผมยังไม่มีตัวกล่องอยู่ในมือผมเลยนะครับโอเคเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับ Crazy Light ครับ X2 Crazy Light ครับเขาจะมี2สีครับคือสีขาวตัวนี้ครับอีกสีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสี Jet Black นะครับแล้วก็เป็นสายเคเบิลครับสายถักหัวเป็น A to C ครับแล้วก็ตัวดองเกิล 8K ครับซึ่งจะแถมมาในกล่องเลยนะครับไม่ต้องซื้อแยกครับนี่เขาจะเขียนเลยนะครับว่า 8K ครับแล้วก็เพื่อนๆลองดูอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นแบบ 8K แท้ๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกแผงวงจรอะไรต่างๆมันจะต่างจากไอตัวรับ 8K ของพวกเมาส์จีนอ่ะมันจะเป็นแค่ตัวเล็กๆใช่ไหมอันนั้นอ่ะมันทำให้ผมไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่คือ 8K ที่แท้จริงอ่ะมันควรจะมีพวกชิปมีพวกแผงวงจรอะไรต่างๆแบบเนี้ยมันน่าเชื่อถือกว่านะครับเมาส์ตัวนี้ครับถึงจะออกใหม่ล่าสุดก็จริงนะครับแต่เขาเอารูปทรงของ X2 mini นะครับเมาส์ตัวนี้เป็นรูปทรง X2 mini นะครับเพียงแต่ว่าเขาจะมีการลดน้ำหนักที่แบบลดเยอะมากนะครับทำให้น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ 37-38 กรัมนะครับแต่ที่ทาง Pulsa เขาโฆษณาไว้ที่35 กรัมเพราะว่าอันนั้นเขารู้สึกจะใช้เป็นฟีดดอทนะครับฟีดดอทเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำหนักเบากว่านี้นะครับแต่ฟีดจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็น PTFE ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ37-38 กรัมนะครับผมก็ลองเปรียบเทียบกับเมาส์น้ำหนักเบาตัวอื่นๆที่มีอยู่ในบ้านผมนะครับก็ผมลองเปรียบเทียบประมาณนี้เลยนะครับทั้งตัว V8 ตัว Beat X แล้วก็ Sora V2 นะครับจะสังเกตว่าเจ้า Crazy Light เบากว่าใครเพื่อนเลยแต่เอาจริงๆนะครับ 1-2 กรัมผมถือว่ามันไม่ได้มีความต่างเท่าไหร่นะครับเราไม่ได้รู้สึกครับ X2 mini นะครับเป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งขนาดเล็กนะครับถ้าให้พูดตรงๆนะครับเมาส์ X2 mini มันไม่ค่อยเหมาะกับคนมือใหญ่เท่าไหร่คือส่วนตัวผมเป็นคนมือใหญ่แล้วมาจับตัวนี้นะครับที่เป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งรู้สึกว่ามือเราค่อนข้างที่จะเกยตัวเมาส์ไปเยอะมากๆเลยนะครับจับไม่ถนัดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคนมือเล็กหรือว่าคนมือไซส์เอเชียอย่างพวกเราคิดว่าน่าจะจับตัวนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็ทาง Pulsa นะครับเขาได้แจ้งไว้ใน X ของเขานะครับใน Twitter เนี่ยว่าเขาจะทำรูปทรงอื่นๆด้วยนะครับทั้งตัว X2 ไซส์มีเดียมนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆเช่นพวก X2A หรือว่าพวก X Lite อะไรประมาณนี้ก็จะมีเวอร์ชัน Crazy Light ออกมานะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้ออกมาเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เบาที่สุดแล้วล่ะนะครับเพราะอะไรที่ทำให้เมาส์ตัวนี้มันน้ำหนักเบานะครับอย่างแรกเลยคือเขามีการลดทอนส่วนที่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมลองเปรียบเทียบกับ X2 แล้วกันอันนี้เป็น X2 เวอร์ชันเก่านะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆลองสังเกตเรื่องของสวิตช์ก่อนเขาจะมีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็สวิตช์ปรับเปลี่ยน DPI นะครับแล้วก็เพื่อนๆสังเกตนะครับพวกแผงวงจรเนี่ยมันแบบเป็นเต็มแผ่นเลยผืนใหญ่นะครับทำให้เมาส์ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ55 กรัมมั้งแล้วก็ Crazy Light ครับเพื่อนๆลองดู Crazy Light ดูความต่างเลยสังเกตนะครับ Crazy Light เขาจะตัดปุ่มสวิตช์เปิดปิดออกไปแล้วก็ปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ออกไปนะครับแล้วก็พวกแผงวงจรนะครับจะมีการลดขนาดให้มันเล็กลงนะครับเพื่อนๆลองดูเต็มๆซึ่งจุดตรงนี้นะครับจุด2จุดดำๆตรงเนี้ยคือสวิตช์เปิดปิดแล้วก็สวิตช์ปรับเปลี่ยน DPI นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยน DPI ได้อยู่แล้วก็ไฟแสดงสถานะนะครับปกติเขาจะอยู่ด้านข้างใช่ไหมครับอันนี้เขาจะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงแผงวงจรเลยเวลาเรากดสังเกตนะครับนี่จะมีไฟติดตรงนี้นะครับไฟแสดงสถานะเนาะส่วนเรื่องของสเปคนะครับผมไม่มีสเปคอย่างเป็นทางการจากทาง Pulsa นะครับแต่คิดว่าเขาน่าจะใช้ตัวล่าสุดนะครับซึ่งชื่อว่า XS1 นะครับถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะเป็น PIC 3950นะครับ DPI สามารถรีดได้ถึง 32,000 นะครับ IPS อยู่ที่750ก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวล่าสุดละกันที่สำคัญครับรองรับความละเอียดสูงสุดที่ 8,000 นะครับเดี๋ยวเทสให้ดูท้ายคลิปเนาะอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่คิดว่าน่าจะนำมาใช้กับตัวนี้ครั้งแรกคือเรื่องของสวิตช์ครับเขาใช้เป็นสวิตช์ Pulsa Optical นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็น Pulsa พัฒนาเองเลยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตามภาพเนี่ยอันนี้เป็นภาพสวิตช์นะครับจะมีคำว่า Pulsa เขียนอยู่เล็กๆเลยนะครับนั่นแปลว่าเขาทำเองแล้วนะครับเป็นสวิตช์ Optical ครับรองรับการคลิกที่ประมาณ100 ล้านครั้งนะครับแล้วก็ไม่มีการเบิ้ลครับสวิตช์ตัวนี้ไม่มีอาการเบิ้ลนะครับฟังเสียงคลิกกันนิดนึงผมคิดว่าเป็นสวิตช์1ตัวที่ฟีลลิ่งคล้ายๆออมรอนพูดเลยคล้ายๆมีความคล้ายๆออมรอนเพียงแต่ว่าอาจจะใช้แรงในการกดน้อยกว่านิดๆฟังเสียงครับ
เนี่ยครับใช้แรงไม่เยอะครับแล้วก็มีการดีดเด้งคืนที่ดีมากๆแล้วก็เรื่องของความบับเบิ้ลนะครับพีทาวเวลโพทาวเวลรู้สึกว่าทำได้ดีนะครับสวิตช์อันนี้ไม่มีอาการโยกเขย่าไม่มีเสียงนะครับเขย่าไม่มีเสียงสวิตช์ตัวเนี้ยผมประทับใจมากเป็นหนึ่งสิ่งที่เวลาเราจะซื้อเมาส์สักตัวเนี่ยผมจะมีไม่กี่เรื่องคือรูปทรงนะครับแล้วก็สเปคแล้วก็สวิตช์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะทำให้เราเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นสวิตช์ตัวนี้ผ่านเลยสครอลวิวนะครับ backward forward เรื่องของซอฟต์แวร์ครับคือตอนเนี้ยเรายังตั้งค่าผ่านเว็บไม่ได้นะครับแต่ทาง Pulsar เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับก็ถือว่าผิดหวังพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดของเขาอะสามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วเมาส์ก็ควรจะทำได้ด้วยนะครับซึ่งก็ให้เวลาเขาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับพอมาดูหน้าซอฟต์แวร์ครับจะมีความคลีนมากๆนะครับรู้สึกตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วล่ะนะครับคลิกเข้าไป X2CL Crazy Light นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหน้าแรกเป็นการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับแล้วก็ motion sync เปิดได้นะครับ debug time นะครับก็ค่าจากโรงงานอยู่ที่2นะครับแต่เราสามารถมาเปลี่ยนได้ซึ่งถ้าแนะนำนะครับผมก็แนะนำที่ไม่เกิน5ละกัน2-3ผมแนะนำประมาณนี้นะครับเซตที่3ละกันนะครับ performance ครับเรื่องของ DPI ครับ6 stage ครับสูงสุดอยู่ที่ 32,000 นะครับซึ่งก็ใช้ที่800ละกันนะครับ polling rate นะครับสูงสุดที่ 8,000 นะครับเดี๋ยวเทส 8,000 ให้ดูเลยนะครับแต่ตามคำแนะนำของผมนะครับเหมือนทุกคลิปนะครับใช้แค่ 1,000 ก็พออันนี้เป็นคำแนะนำจริงๆนะครับ Lift of the 10 ครับเนื่องจากเป็นเซนเซอร์ตัวใหม่ครับมี3ค่าครับ 0.7 1 แล้วก็ 2 แต่ก็แนะนำแค่1ก็พอนะครับแล้วก็เรื่องค่าอื่นๆตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับมาโครสามารถเซตได้นะครับขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันมาครับ 8,000 แค่ไหนครับนี่ครับ7,900ก็นั่นแหละครับ 8,000 นะครับแต่ก็จะมีใครใช้ไหมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ก็เหมือนเดิมแนะนำแค่ 1,000 ก็พอครับเรื่องของแบตเตอรี่ครับตอนแรกผมคิดว่าเขาจะใช้ก้อนเล็กนะครับเพราะว่ามันเป็นเมาส์น้ำหนักเบาปกติเมาส์เบาๆเนี่ยเขาจะใช้แค่200มิลลิแอมป์300มิลลิแอมป์แต่ตัวเนี้ยเท่าที่ผมดูตรงนี้นะเขาจะเขียนว่าเป็น500มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าเป็นแบตก้อนใหญ่พอสมควรไม่รู้500จริงเปล่านะแต่ว่าคือเมาส์ตัวนี้มันเบามากเลยคิดว่าถ้าเราใช้แบตก้อนใหญ่มันก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็เนี่ยเขาเขียนมาอย่างนี้ก็เชื่อแล้วกันความรู้สึกในการใช้งานครับในปี 2025 เนี่ยผมคิดว่าเราไม่ต้องพูดในเรื่องของเซ็นเซอร์แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีอาการหลอนทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ Pulsar เนี่ยค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพนะครับเรื่องของสเปคอะไรต่างๆผมคิดว่าอยู่ในขั้นสุดยอดแล้วล่ะการส่งสัญญาณไม่มีปัญหาอะไรนะครับพวกนี้เลนไม่มีปัญหาอะไรสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสคือเรื่องของรูปทรงแล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญเมาส์ตัวนี้ครับเป็น X2 mini นะครับการจับแน่นอนคนที่มือใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อันนี้พูดเลยส่วนคนที่มือขนาดเล็กแน่นอนเหมาะกับเมาส์ตัวนี้มากๆแล้วก็มันเป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับการจับแบบคอกริปน่าจะเหมาะมากๆแล้วก็รูปทรงตัวนี้ครับเขาเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งก็จริงนะครับเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งก็จริงแต่ตรงกลางเขาจะไม่มีการเว้านะครับตรงกลางมันจะเป็นตรงๆเป็นเส้นตรงๆเหมือนพวก G Pro เลยซึ่งจะแตกต่างกับพวกหน้าต่ำท้ายโด่งตัวอื่นๆอย่างตัวนี้ครับSharrock V8 ครับสังเกตว่าเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งแต่ตรงกลางจะมีความเว้านะครับตัวนี้ครับสามารถจับแบบ aggressive call ได้ดีมากๆเลยมือเราจะมีการจิกที่ดีมากๆเลยซึ่งจะมีความแตกต่างกับ X2 จะเป็นแบบหน้าต่ำท้ายโด่งตรงๆตัวนี้หน้าต่ำท้ายโด่งมีความเว้านะครับอันนี้ครับก็อยากจะให้เพื่อนๆคิดนิดนึงอีกเรื่องนึงคือเรื่องของน้ำหนักครับเมาส์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเบามากนะครับสำหรับคนที่ชอบเมาส์น้ำหนักเบาตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับแล้วก็วัสดุมันเป็นเมาส์น้ำหนักเบาก็จริงแต่เท่าที่ผมได้จับนะเท่าที่ผมได้จับ X2 ตัวอื่นๆนะผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีการลดเรื่องของสเปคพื้นผิววัสดุอะไรเท่าไหร่มันเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีความหนาด้วยไม่ใช่พลาสติกบางฟังเสียงคอนิดนึงคือไม่ใช่เมาส์กิ๊กก๊อกไม่ใช่เมาส์กระจอกยังเป็นเมาส์น้ำหนักเบาที่มีความแข็งแรงมากๆอยู่ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ Pulsar เลยมันจะแตกต่างกับเมาส์น้ำหนักเบาที่ผมเคยจับพวกของตัว F1 ADK F1 ตัวนั้นจะเป็นเมาส์น้ำหนักเบาก็จริงแต่พลาสติกจะมีความบางมากๆมันอาจจะทำให้ขาดเรื่องของความคงทนขาดเรื่องของความมั่นคงแต่ตัวเนี้ยพลาสติกหนามากผมรู้สึกว่าค่อนข้างชื่นชมงานประกอบมากๆก็แอบแปลกใจเหมือนกันทำไมเขาถึงลดน้ำหนักได้เบาขนาดนี้คือส่วนตัวคิดว่าความแข็งแรงมันเท่าเดิมแต่เขาน่าจะลดข้างในมากกว่าลดเรื่องของขนาดแผงวงจรลดเรื่องของขนาดแบตอะไรต่างๆลดเรื่องของสวิตช์เปิดปิดสวิตช์ปรับเปลี่ยน TPI ซึ่งส่วนเนี้ยมันก็ทำให้น้ำหนักเมาส์ลดลงไปนิดนึงเหมือนกันแล้วก็ข่าวดีนะครับ Pulsar Thailand จะนำเข้ามาขายด้วยนะครับยังไงรอติดตามแล้วกันแต่ผมคิดว่าน่าจะเกือบเดือนเหมือนกันน่าจะหลายวันเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจรอครับก็สั่งซื้อทาง Pulsar Official นะครับส่งค่อนข้างไวรู้สึกว่าผมเท่าที่ผมเคยเจอนะประมาณ2วันถึงนะครับส่งจากเกาหลีมาไทยนะครับประมาณ2วันนะครับถือว่าไวมากๆนะครับถ้าใครขี้เกียจรอก็สั่งทาง Official แล้วกันนะครับประมาณนี้
คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบเมาส์เล็กๆแล้วก็น้ำหนักเบานะครับยังไงถ้าเกิดมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ